วัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมคลิปนะหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดนมนะครับขวดนมเมจิ1 ลิตรนะครับผมที่เราไม่ได้ใช้งานหลังจากดื่มกินแล้วครับดีกว่าทิ้งไปครับด้วยตัวเนื้อพลาสติกอย่างค่อนข้างดีอยู่สภาพคือยังไม่บุบสลายครับเป็นสภาพใหม่จากการดื่มเลยนะครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดเหลือใช้ครับผม